สวัสดีครับผมตอนคำนิดนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท TC สุบรุประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับได้มาจัดให้นะครับเราเรียกว่าเป็นงาน Subaru Ultimate Test Drive นะครับ EyeSight อะไรคือ Subaru Ultimate Test Drive EyeSight นะครับวันนี้เรามีกิจกรรมเนี่ยได้เชิญนะครับทางสื่อมวลชนนะครับได้มาทดสอบรถยนต์นะครับ The All New Subaru Forester นะครับรุ่น EyeSight นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับถามว่าThe All New Forester รุ่น EyeSight เนี่ยมันมีไฮไลท์ยังไงนะครับเราต้องพูดก่อนว่าระบบ EyeSight เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยใหม่ล่าสุดของทาง Subaru นะครับท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะพอคุ้นเคยกับเทคโนโลยีทั่วไปของ Subaru ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Boxer นะครับระบบ All Wheel Drive ตรงนี้จะเป็นเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยอันใหม่ล่าสุดนะครับระบบ EyeSight นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับคู่หน้าที่ทำงานเสริมด้านความปลอดภัยนะครับช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุนะครับไฮไลท์ของระบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control หลายท่านอาจจะบอกว่าในรถยนต์หลายแบรนด์เนี่ยก็มีนี่ระบบ Adaptive Cruise Control แต่สิ่งที่ระบบ EyeSight มีและแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยก็คือว่าระบบสามารถที่จะติดตามรถนะครับแล้วก็แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้าจนกระทั่งรถคันข้างหน้าหยุดเลยนะครับพอรถคันข้างหน้าออกตัวไปเนี่ยรถของเราก็จะออกตัวตามนะครับหรือถ้าหยุดเกินกว่า3วินาทีเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแตะคันเร่งเพราะว่าระบบเบรกมันจะเกิดขึ้นมานะครับหรือว่าเราจะกดปุ่มให้มัน activate ใหม่ก็ได้นะครับแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่น่าจะช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างจะเยอะก็คือเรื่องของระบบในการช่วยเบรกนะครับด้วยความที่เขามีกล้อง2ตัวทำงานนะครับเป็น Dual Stereo Camera อยู่ด้านหน้าเนี่ยการตรวจจับวิเคราะห์รถนะครับหรือบุคคลที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยระบบเนี่ยจะช่วยในการส่งเสียงเตือนนะครับแล้วก็เบรกแต่ไฮไลท์ของเขาที่แตกต่างไปจากระบบอื่นๆเนี่ยก็คือว่าเขาเริ่มต้นการทำงานที่ความเร็วตั้งแต่1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแปลว่าพอเราเคลื่อนตัวออกจากลานจอดรถนะครับออกจากบ้านของเรานะครับ1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้ามีคนเดินขวางเดินผ่านนะครับหรือมีรถอยู่ด้านหน้าระบบก็จะส่งเสียงเตือนแล้วก็ช่วยเราเบรกนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์สั้นๆเท่านั้นเองนะครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยทางสื่อมวลชนนะครับก็จะได้สัมผัสกับการทดสอบระบบต่างๆของ The All New Subaru Forester รุ่น EyeSight นี้นะครับและไฮไลท์กว่านั้นนะครับก็ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีการเปิดนะครับรอบให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับได้มาทดสอบระบบ EyeSight นี้ครับผมแล้วก็จากไฮไลท์ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับหลายคนน่าจะสนใจในเรื่องของราคานะครับ The All New Forester EyeSight เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่มีราคาคุ้มค่ากับค่าตัวที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับนะครับราคารวม Option Pack ของคันนี้เนี่ยก็คือ 1.45 ล้านบาทนะครับ1,450,000 บาทนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมงานในวันนี้นะครับหรือว่าในเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปทดลองขับนะครับรุ่น The All New Forester EyeSight เนี่ยได้ที่โชว์รูม Subaru ทั่วประเทศนะครับขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยได้ไปทดลองสัมผัสแล้วไปลองจริงๆว่าระบบที่มันช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับท่านนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็มันได้ใช้หรือมันช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับขอบคุณครับคอร์ดครับสวัสดีครับผมกรณ์คำนิดนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท TC สุบรุประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับได้มาจัดให้นะครับเราเรียกว่าเป็นงาน Subaru Ultimate Test Drive นะครับ EyeSight อะไรคือ Subaru Ultimate Test Drive EyeSight นะครับวันนี้เรามีกิจกรรมเนี่ยได้เชิญนะครับทางสื่อมวลชนนะครับได้มาทดสอบรถยนต์นะครับ The All New Subaru Forester นะครับรุ่น EyeSight นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับถามว่าThe All New Forester รุ่น EyeSight เนี่ยมันมีไฮไลท์ยังไงนะครับเราต้องพูดก่อนว่าระบบ EyeSight เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยใหม่ล่าสุดของทาง Subaru นะครับ
ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะพอคุ้นเคยกับเทคโนโลยีทั่วไปของ Subaru ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Boxer นะครับระบบ All-wheel drive ตรงนี้จะเป็นเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยอันใหม่ล่าสุดนะครับระบบ EyeSight นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับคู่หน้าที่ทำงานเสริมด้านความปลอดภัยนะครับช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุนะครับไฮไลท์ของระบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control หลายท่านอาจจะบอกว่าในรถยนต์หลายแบรนด์เนี่ยก็มีระบบ Adaptive Cruise Control แต่สิ่งที่ระบบ EyeSight มีและแตกต่างจากอื่นเนี่ยก็คือว่าระบบสามารถที่จะติดตามรถนะครับแล้วก็แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้าจนกระทั่งรถคันข้างหน้าหยุดเลยนะครับพอรถคันข้างหน้าออกตัวไปเนี่ยรถของเราก็จะออกตัวมานะครับหรือถ้าหยุดเกินกว่า3วินาทีเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแตะคันเร่งเพราะว่าระบบเบรกมันจะเกิดขึ้นมานะครับหรือว่าเราจะกดปุ่มให้มัน activate ใหม่ก็ได้นะครับแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่น่าจะช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างจะเยอะก็คือเรื่องของระบบในการช่วยเบรกนะครับด้วยความที่เขามีกล้อง2ตัวทำงานนะครับเป็น Dual Stereo Camera อยู่ด้านหน้าเนี่ยการตรวจจับวิเคราะห์รถนะครับหรือบุคคลที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยระบบเนี่ยจะช่วยในการส่งเสียงเตือนนะครับแล้วก็เบรกแต่ไฮไลท์ของเขาที่แตกต่างไปจากระบบอื่นๆเนี่ยก็คือว่าเขาเริ่มต้นการทำงานที่ความเร็วตั้งแต่1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแปลว่าพอเราเคลื่อนตัวออกจากลานจอดรถนะครับออกจากบ้านของเรานะครับ1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้ามีคนเดินขวางเดินผ่านนะครับหรือมีรถอยู่ด้านหน้าระบบก็จะส่งเสียงเตือนแล้วก็ช่วยเราเบรกนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์สั้นๆเท่านั้นเองนะครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยทางสื่อมวลชนนะครับก็จะได้สัมผัสกับการทดสอบระบบต่างๆของ The All New Subaru Forester รุ่น EyeSight นี้นะครับและไฮไลท์กว่านั้นนะครับก็ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีการเปิดนะครับรอบให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับได้มาทดสอบระบบ EyeSight นี้ครับขอบคุณครับอ๋อสนใจสามารถไปทดลองได้ไหมโอเคได้แล้วก็เปิดแล้วครับเอาพูดราคาในนี้ได้ด้วยโอเคครับผมแล้วก็จากไฮไลท์ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับหลายคนน่าจะสนใจในเรื่องของราคานะครับ The All New Forester EyeSight เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่มีราคาคุ้มค่ากับค่าตัวที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับนะครับราคารวม Option Pack ของคันนี้เนี่ยก็คือ 1.45 ล้านบาทนะครับ1,450,000 บาทนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมงานในวันนี้นะครับหรือว่าในเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปทดลองขับนะครับรุ่น The All New Forester EyeSight เนี่ยได้ที่โชว์รูม Subaru ทั่วประเทศนะครับขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยได้ไปทดลองสัมผัสแล้วไปลองจริงๆว่าระบบที่มันช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับท่านนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็มันได้ใช้หรือมันช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับขอบคุณครับ